ที่มันเป็นไม้อันนี้ตอนแรกเอ้าพี่วันนี้เอามาทำอะไรกันตรงเนี้ยอ๋อพอดีกำลังวันนี้เป็นอะไรกันมากวะเนี่ยมีแต่คนตามเอ้ามึงไม่รู้เหรอก็ตามจนในเกมครั้งที่38ไงแฉจะได้จะชนะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือน้ำใจนักกีฬาไม่ใช่แพ้ไม่ใช่ชนะแต่น้ำใจสำคัญกว่าบ่งบอกถึงนักกีฬาตัวจริงจุดมุ่งหมาย